สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกันในคลิปนี้อีกครั้งนะครับเป็นทีนี้เป็นถาดใส่อาหารครับเป็นถาดใส่อาหารสดครับเป็นพลาสติกครับทีนี้ก็จะทำเป็นลักษณะของชั้นวางแขวนนะครับผมเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นที่รองถาดรองอาหารสดนะครับ
ของห้างใหญ่ครับผมก็คือจะใช้มาเป็นถาดเป็นทำเป็นชั้นวางนะครับผมก็คือจะใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวใส่ของครับแต่ละชั้นครับโอเคครับติดตามชมกันครับ